ถ้าเป็นทีกูก็เรียกนั่งอยู่ท่ามกลางถูกทางสวยรุ่นเลยครับมันเล่นอยู่ในข้อมันเล่นอยู่ในรุ่นได้ไหมครับพี่ต้องจับกล้วยก่อนค่ะจับกล้วยเหรอคะพี่ว่าจับกล้วยให้พี่เขาเร็วจับแป๊บนึงนี่เป็นไงหาที่นั่งให้ตัวเองเมื่อไหร่เราจะได้สิ่งค่ะในสุดก็คนพบตัวเองเจอแล้วมีที่นั่งค่ะเป็นไงคงได้ปะเนี่ยเดี๋ยวมาถ่ายให้หนูต่อด้วยนะตรงเนี้ยแป๊บนึงนะคะพี่กำลังไปทะเลาะกับต้นตานีอยู่แป๊บนึง ไปตบตีกับตานีแย่งมาตอนนี้ร้องไห้แล้วตานีเนี่ยแต่ว่าไม่ได้ตรงนี้หนูเข้าไม่ได้จะได้ดูนี่ตรงนี้ก็ได้หนูเข้าไปถึงพี่แล้วจะไม่เปิดโอกาสให้หลานได้เข้าไปเลยนะนี่กระโดดข้ามมาเหมือนกันแพรวาแอปเดมานีนี่ป่ะส่งแล้วนะน้องมากก็ไม่สู้หนูนี่มันแอปเดมานีนี่ป่ะขยันคุณพี่เราจะไม่ได้ให้ง่ายๆกติกาเฮ้ยกติกาของเราจะยากนิดนึงทายให้ถูกว่าลอยกระทงกับกล้วยเป็นของจังหวัดอะไรทายถูกทายได้คุณจะได้รับกับกล้วยไปเลยสมุดประการเหรอคุณพี่ผิดเดินกลับเลยเอามาอีกนิดนึงสมุดอะไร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 ที่ชอบแบบจึกสมุดอะไรตีรันมาแตงฆ่ากันเขาเรียกอะไรสมุดอะไรสมุดสงครามเหรอถูกต้องคุณเลือกกลับไว้ได้เลยเหนื่อยว่ะทำไมพี่เขาไม่พูดเลยสมุดอะไรสักอย่างไม่เลือกเลยจะเอาข้างบนหรือข้างล่างเอาแบบมีลายไทยหรือว่าไม่มีถ้ามีลายไทยก็จะจมง่ายหน่อยแต่ถ้าเกิดว่าเอาแบบไม่มีลายไทยก็จะลอยเนื่องจากเรารัดวิธีขั้นตอนแรกไปแล้วจริงๆเราต้องให้เทียนหัวท้ายเองฉะนั้นเหลือแค่ประดับดอกไม้อันนี้เลือกได้เลยหนูมีทุกเทียนดอกไม้ให้เลือกเลย1 อันเติมลายก็ได้ครับค่ะเอาไหมนะคุณแม่กลางไม่ได้ศูนย์ถ้ากลางไม่ได้น่าจะกลางแม่น้องจะจมทันทีเมื่อเจอเรือของยาย่าน่าจะกลางนะอันนี้ถ้าไม่ได้ศูนย์กลางเขามันจะควับมันทะลุลงมานิดนึงนะคุณแม่เพราะว่าใช่เพราะว่าทูบเนี่ยจะเหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นหางเสือคอยกำกับทิศทางกระทงโอเคทะลุลงสุดเลยครับทะลุสุดใช่
ให้ไปลงอย่างนี้เหรอ โอเค แล้วก็หาดอกไม้มาใส่ครับเลือกตามอัธยาศัยเดี๋ยวเสียบเข้าไปในดอกเลยครับ เสียบให้ทะลุไปเลยเนี่ยสมมติดอกอย่างนี้ใช่ไหมเราก็เสียบเข้าไปข้างในมันเนี่ยให้มันทะลุออกมาแล้วก็ปักลงไปตอนจับเนี่ยเหลือไว้หน่อยนึงให้เราเพื่อจับได้ มีความคิดสร้างสรรค์เครียดมากเลย แบบว่านึกว่าแบบถ้าไม่ให้กลับบ้านอีกแล้วฝนตกไม่ให้กลับบ้านอีกดำๆมาดับฟังแล้วนะ โอ้แต่ว่าผมอยู่สมุทรสงครามผมก็ไม่ไปสงครามขนาดนั้นนะ ลกราคาอุ้ยสวยราคาเอากุหลาบโรยไหมคะ เราจะทำยังไงอีกเหรอ ค่ะแค่นั้นเหรออ๋อโอเคเดี๋ยวได้เลยเดี๋ยวทำเองของหนูตรง โอเคแล้วเอาดอกใส่ ได้ค่ะ ไปรับดอกเอง เอาดอกไม้โรยเอาดอกไม้โรยเลยได้ใช่ไหมคะ จำได้เนี่ยแล้วดอกใส่แล้ว ถ้าพี่บางทีกูไปรอบอกเด็กไปบอกไม่ได้ชิมเก้าอี้เฉย ฟรีค่ะทำไหมคะอันหนึ่งเซ็นชื่อ เดี๋ยวนี้ได้นะสวย